กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีชายคนหนึ่งเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จและเชื่อมั่นว่าคนเราหากขยันขวนขวายและมีความพยายามอย่างไรก็จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่จนแล้วจนรอดแม้ว่าเขาจะมีความมุ่งมั่นและพยายามมากเพียงใดเขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไว้เสียทีทำไมบางคนทำอะไรก็รุ่งเอาส่วนข้ามีแต่หวบเอาคนอื่นทำอะไรแสนจะราบรื่นแต่ข้ากลับมีแต่อุปสรรคเขาทำมาหลากหลายอาชีพแต่สุดท้ายก็มักลงเอยด้วยการล้มเหลวและต้องปิดกิจการอยู่เสมอเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนธุรกิจร้านชากาแฟที่เจ้าเพิ่งเปิดไปได้สวยไหมข้าว่าจะเลิกทำแล้วแหละแรกๆก็ขายดีอยู่หรอกแต่พอสักหน่อยคนเห็นว่าขายดีก็แห่พากันเปิดแข่งจนแย่งลูกค้ากันไปหมดหลังๆยังตัดราคากันอีกข้าละเบื่อพวกที่เห็นคนอื่นขายดีแล้วขายแข่งเสียจริงๆเมื่อไหร่คนพวกนี้จะหมดไปสักทีหนออย่าเพิ่งหัวเสียไปเลยเพื่อนค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ว่าแล้วเพื่อนของชายหนุ่มก็ก้มหน้าลงเขียนจดหมายของเขาต่อชายหนุ่มเมื่อได้เห็นจึงได้เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าเจ้ากำลังเขียนอะไรอยู่อย่างนั้นหรืออ๋อช่วงนี้ข้ากำลังเล่นสำนักสื่อรักอยู่นะสำนักสื่อรักคืออะไรอย่างนั้นหรือก็เป็นสำนักสื่อกลางที่ให้หนุ่มสาวได้เขียนจดหมายรักถึงกันนะสิหนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มแก้เหงาแก้เซ็งได้ดีเลยนะน่าสนใจดีอย่างนั้นเจ้าช่วยสอนให้ข้าเล่นบ้างสิเอาสิเพื่อนง่ายๆเองตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มก็ได้ติดต่อกับหญิงสาวซึ่งเป็นคนต่างเมืองคนหนึ่งอยู่เป็นประจำซึ่งชายหนุ่มนั้นรู้สึกจริงจังเป็นอย่างมากและหมายที่จะคบหาหญิงสาวผู้นั้นเป็นคู่ครองในอนาคตนี่เพื่อนเจ้ากำลังเขียนจดหมายส่งสำนักสื่อรักอยู่หรือใช่ข้าคุยกับแม่นางคนหนึ่งมาสักระยะแล้วล่ะข้าว่าหากมีโอกาสก็ว่าจะขอนางแต่งงานด้วยนะนี่เจ้าถึงขั้นคิดจริงๆจังๆทั้งที่ยังไม่เคยได้เห็นหน้าค่าตากันเลยอย่างนั้นหรือใครว่าข้ายังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาล่ะนี่อย่างไรนางเคยส่งรูปวาดของนางมาให้ข้าดูด้วยนะนางช่างเป็นผู้หญิงที่งดงามยิ่งแต่อย่างไรข้าว่าเจ้าเผื่อใจไว้บ้างก็ดีนะคนส่วนใหญ่ที่เล่นสำนักสื่อรักมักไม่ค่อยถือเป็นจริงเป็นจังกันนักหรอกส่วนมากก็เล่นแค่คลายเหงากันเท่านั้นคุณชายกัมมลอวันหนึ่งชายหนุ่มจึงได้เขียนจดหมายเพื่อขอนัดพบเจอกับหญิงสาวยอดรักเราก็คบกันมานานมากแล้วข้าอยากจะเห็นเจ้าตัวเป็นๆสักครั้งแต่ข้าขอพบเจอเจ้ามาหลายคราเจ้าก็เอาแต่บ่ายเบี่ยงอยู่เรื่อยมาอย่างไรคราวนี้ข้าขอให้เราได้มาพบเจอกันเสียทีเถิดและข้าก็มีบางอย่างอยากพูดกับเจ้าต่อหน้าด้วยหญิงสาวได้ตอบกลับมาว่ายอดรักความจริงข้าเองก็อยากจะพบเจอท่านอย่างมากเช่นกันเพียงแต่ข้ายังหวั่นใจว่าตัวข้าอาจไม่ได้เป็นดั่งที่ท่านคาดหวังแล้วท่านอาจจะไม่ยอมรับข้าจึงมิกล้าไปพบท่านเสียทีเมื่อชายหนุ่มได้อ่านจดหมายก็ดีใจเป็นอย่างมากเขาจึงรีบตอบกลับจดหมายไปทันทียอดรักเจ้าอย่าได้เป็นกังวลใจไปเลยเพราะตัวข้าเองก็อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าคาดหวังไว้เช่นกันการพบเจอกันในครั้งนี้เราจะได้เรียนรู้กันและกันให้มากยิ่งขึ้นอย่างไรล่ะด้วยความที่หญิงสาวเคยบ่ายเบี่ยงที่จะพบเจอกับชายหนุ่มมาแล้วหลายครั้งนี้เธอจึงยอมที่จะมาพบกับชายหนุ่มตามคำขอเช่นนั้นข้าก็ตกลงวันที่พบกันข้าจะสวมเสื้อสีชมพูและทัดดอกไม้ไว้ที่หูเพื่อให้ท่านสังเกตเห็นได้ง่ายๆก็แล้วกันนะข้าอยากให้วันนั้นมาถึงโดยเร็ววันทั้งคู่จึงนัดเจอกันที่ร้านอาหารชื่อดังประจำเมืองและเมื่อวันที่นัดหมายมาถึงชายหนุ่มก็ได้ไปนั่งรอในร้านอาหารพร้อมกับสั่งอาหารเตรียมไว้ตั้งแต่ยังไม่ถึงเวลานัดหมายเท่าแก่เดี๋ยวพอคนรักของข้ามาท่านค่อยยกเอาอาหารที่สั่งไว้มาส่งนะได้เลยครับชายหนุ่มเฝ้ารอที่จะพบหญิงสาวอย่างใจจดใจจ่อแต่เมื่อหญิงสาวมาถึงสิ่งที่ชายหนุ่มพบนั้นกลับผิดไปจากที่เขาคาดหมายเป็นอย่างมากเจ้าคือหญิงสาวที่ข้าคุยด้วยทางจดหมายมาตลอดอย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วหญิงสาวที่เขาพบนั้นกลับเป็นหญิงอ้วนและไม่ได้สะสวยอย่างที่เขาจินตนาการไว้เลยเหตุใดรูปร่างหน้าตาของเจ้าจึงมิตรงปกมิเห็นเป็นดั่งรูปวาดที่เจ้าส่งมาให้ข้าดูเลยข้าขอโทษท่านด้วยพอดีข้าบอกให้ช่างเขียนรูปเข้าลบคางลบพุงให้มากไปหน่อยเลยดูสวยเกินจริงไปนิดนี่อย่างไรล่ะคือสาเหตุที่ข้าไม่กล้ามาพบท่านเสียที
ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกขุ่นเคืองใจเป็นอย่างมากเขาจึงได้เอ่ยออกมาอย่างหัวเสียว่าเจ้าคิดว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องล้อเล่นกันได้อย่างนั้นหรือแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วเรื่องอื่นๆที่ข้าคุยกับท่านนั้นล้วนแต่เป็นเรื่องจริงทั้งสิ้นเลยนะคนเราต้องรู้จักยอมรับความจริงยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็นสิหากเจ้าไม่ยอมรับในตนเองแล้วจะให้คนอื่นยอมรับในตัวเจ้าได้อย่างไรว่าแล้วชายหนุ่มก็หุนหันเดินออกจากร้านอาหารไปทันทีแต่เมื่อเดินออกมาได้สักพักเขาก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าข้าลืมไปว่าข้าสั่งอาหารเอาไว้ตั้งเยอะแยะเลยนี่นาต้องกลับไปกินและไปจ่ายเงินเท่าแก่เสียก่อนแล้วว่าแล้วชายหนุ่มจึงได้เดินกลับไปยังร้านอาหารร้านเดิมอีกครั้งแต่เมื่อชายหนุ่มไปถึงก็พบว่าหญิงสาวกำลังนั่งกินอาหารที่เขาได้สั่งไว้อย่างอร่อยอ้าวนี่เจ้ายังไม่ได้ไปไหนอีกหรือนี่แถมยังกินอาหารที่ข้าสั่งเอาไว้อีกทีแรกข้าก็ว่าจะไปแล้วแต่เจ้าของร้านบอกว่าท่านสั่งอาหารไว้ให้ข้าเยอะแยะเลยเห็นแล้วข้าไม่กินก็กลัวจะเสียของมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นแม่เจ้านี่ช่างตะกะเสียจริงๆนะมิน่าล่ะถึงได้อ้วนอวบระยะสุดท้ายเช่นนี้มาสิท่านมานั่งกินด้วยกันสิไม่ต้องเกรงใจเพราะเงินท่านเองมันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละอย่างนั้นก็รอข้าด้วยสิข้าเองก็หิวเหมือนกันนะว่าแล้วทั้งสองก็ต่างตั้งหน้าตั้งตาแข่งกันกินอาหารบนโต๊ะอย่างอร่อยจะว่าไปแล้วเจ้าก็มีดีอยู่เหมือนกันนะถึงแม้รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ได้สัดสวยแต่พอได้คุยด้วยแล้วก็รู้สึกสบายใจข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยที่เมื่อตะกี้พูดแรงไปข้าก็ขอบคุณท่านมากที่ไม่ถือสาหาความท่านรู้ไหมที่ผ่านมาข้าเป็นกังวลใจมาตลอดแต่พอได้พูดความจริงในวันนี้แล้วทำให้ข้าสบายใจขึ้นมากเลยเมื่อกินข้าวกันอิ่มแล้วชายหนุ่มจึงได้เดินไปส่งหญิงสาวที่ท่าเรือเพื่อเดินทางกลับหญิงสาวได้หยิบเอาของในห่อผ้าของเธอออกมาแล้วพูดว่าข้าเกือบลืมไปพอดีข้าก็มีของมาฝากท่านด้วยเป็นของกินที่ข้าชอบกินมากเลยนะชายหนุ่มรับห่อของกินนั้นมาแล้วก็รีบเปิดดูทันทีนี่คืออะไรอย่างนั้นหรือกลิ่นหอมน่ากินจังท่านยังไม่เคยกินหรอกหรือเขาเรียกว่าเกาลัดอย่างไรล่ะคนที่เมืองของข้านิยมกินกันมากเลยนะลองชิมดูสิอร่อยจริงๆด้วยเนื้อนิ่มและหอมกลมกล่อมรสชาติดีจริงๆขอบใจเจ้ามากเลยนะเจ้าคงทานอยู่บ่อยๆละสิถูกต้องแล้วแหละเนี่ยข้าตั้งใจไว้เลยนะว่าหากใครจะขอข้าแต่งงานต้องให้ข้าได้กินเกาลัดทุกวันข้าถึงจะยอมแต่งด้วยโหเจ้านี่ตะกะไปถึงอนาคตเลยนะสักพักหนึ่งเรือก็มาถึงเรือมาแล้วข้าคงต้องไปแล้วล่ะนะเช่นนั้นก็ลาก่อนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะแล้วพวกเขาก็ลาจากกันและไม่ได้กลับมาพบเจอกันอีกเลยเป็นอย่างไรเพื่อนนัดกินข้าวกับสาวเมื่อวานนี้ได้กินโป๊ะแตกหม้อใหญ่เลยเอานะเพื่อนอย่าไปคิดมากไปทำมาหากินกันต่อดีกว่ารวยแล้วค่อยว่ากันเรื่องความรักข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละตั้งแต่วันนั้นชายหนุ่มก็ไม่ได้กลับไปเล่นสำนักเสือรักอีกเลยเขากลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินตามเดิมจนหลายปีต่อมาเป็นไงบ้างเพื่อนวันนี้ขายของเป็นอย่างไรบ้างมีแต่ยุงกับแมลงวันลูกค้าไม่มีเศรษฐกิจซบเซาแบบนี้ใครเขาจะอยากซื้อหาของกันดูไปข้าว่าคนขายจะเยอะกว่าคนซื้อเสียอีกนะเมื่อไหร่เศรษฐกิจจะกลับมาดีสักทีหนอเอานะเพื่อนอย่าเพิ่งท้อใจไปเลยเอาอย่างนี้ไหมเย็นนี้เราไปดูงิ้วแก้เซ็งแก้เบื่อกันดีกว่าดูงิ้วช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลมีงิ้วให้ดูด้วยหรือเดี๋ยวนี้ที่เมืองของเรามีโรงงิ้วแล้วนะเพิ่งเปิดใหม่อ้าวอย่างนั้นหรือเช่นนั้นก็เอาสิข้าเองก็รู้สึกเบื่ออยู่เหมือนกันและแล้วเย็นวันนั้นชายหนุ่มกับเพื่อนของเขาจึงได้ไปดูงิ้วกันตามที่ตั้งใจไว้ต่อไปนี้ขอเชิญท่านพับกบพบกับดาราดวงเด่นประจำคณะงิ้วของเราเธอจะมาในบทเพลงขนมไหว้พระจันทร์เสียงทายเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้รักไม่รักต้องลองเสี่ยงดูสักนิดให้ขนมไหว้พระจันทร์ทำนายกันเสียงของนางช่างไพเราะเสียนี่กระไรเคลิ้มเลยเคลิ้มข้าเห็นด้วยนี่เพื่อนเจ้าพอที่จะรู้จักแม่นางคนที่ร้องเพลงอยู่นั่นหรือเปล่าเธอเป็นใครหรือช่างงดงามยิ่งนักอ๋อเธอเป็นลูกสาวเจ้าของโรงงิ้วแห่งนี้เองแหละแต่ข้าว่าเจ้าอย่าคิดเตลิดไปไกลเลยนะเพื่อนข้าได้ยินมาว่านางเอกงิ้วผู้นี้มีแต่คนหมายปองและมาเฝ้าตามจีบอยู่มากมายแต่ละคนก็ระดับเศรษฐีคนมีอันจะกินทั้งนั้นคนกระจอกอย่างเราคิดไปก็เปลืองสมองเปล่าๆยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วยจะว่าไปก็ถูกของเจ้านับจากวันนั้น
ชายหนุ่มและเพื่อนของเขาก็ได้แวะเวียนมาชมงิ้วที่คณะงิ้วแห่งนี้อีกหลายครั้งหลายครายิ่งนานวันชายหนุ่มก็ยิ่งรู้สึกหลงรักหญิงสาวนางเอกงิ้วผู้นั้นจนยากจะหักห้ามใจจนวันหนึ่งหลังจากที่พวกเขาดูงิ้วกันจบแล้วนี่เพื่อนวันนี้เจ้ากลับไปก่อนก็แล้วกันนะพอดีข้ามีธุระต้องทำนิดหน่อยเอาอย่างนั้นหรือเช่นนั้นก็ตามใจข้าก็รู้สึกง่วงมากแล้วอยากจะรีบกลับบ้านไปนอนเหมือนกันเมื่อเพื่อนของชายหนุ่มกลับไปแล้วชายหนุ่มจึงได้เดินไปยังหลังคณะงิ้วในทันทีข้ามาขอพบคุณหนูของเจ้าเชิญเลยครับคุณชายท่านโฆษกข้าขอเข้าไปพบแม่นางที่เป็นนางเอกงิ้วสักหน่อยได้หรือไม่ข้าอยากจะขอนำดอกไม้ไปมอบให้แก่นางโอ้ข้าคงจะให้เจ้าเข้าพบง่ายๆไม่ได้หรอกคือให้แฟนคลับเข้าพบกันง่ายๆก็วุ่นวายโรงงิ้วกันพอดีอยากมอบอะไรให้ก็ฝากข้าเอาไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวข้าจะเอาไปมอบให้เองแต่ว่าข้าก็เห็นว่ามีผู้อื่นมาขอเข้าพบได้เป็นประจำเลยนี่นะโหนั่นเขาระดับสายเประดับคุณชายโรงทอผ้าส่วนเจ้าสารรูปยังกับสายผูกเปลจะไปเปรียบเทียบกันได้อย่างไรไปรีบกลับไปซะข้ามีงานต้องทำอีกเยอะแยะในคืนนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงจำต้องเดินกลับออกมาด้วยความผิดหวังโลกเรานี้ไม่มีความยุติธรรมเอาเสียเลยบางคนเกิดมาแสนร่ำรวยแต่ข้ากลับเกิดมายากจนชายหนุ่มเดินทางกลับบ้านไปด้วยความขุ่นเคืองใจวันต่อมาชายหนุ่มจึงคิดขึ้นมาว่าในเมื่อคนรวยจึงจะมีสิทธิ์ได้ทำอะไรอย่างใจหวังเช่นนั้นข้าจะขอเป็นคนรวยดูบ้างจะได้ทำอะไรได้อย่างใจเมื่อคิดได้ดังนั้นคืนนั้นชายหนุ่มจึงได้แต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูภูมิฐานและปลอมตัวเป็นคนรวยเพื่อจะไปขอพบกับหญิงสาวนางเอกงิ้วอีกครั้งข้าคือคุณชายโรงเส้นหมี่อยากจะขอเข้าพบคุณหนูของเจ้าสักหน่อยจะได้หรือไม่นี่น้ำใจเล็กๆน้อยๆโอ้ข้าต้องขอโทษคุณชายด้วยที่เมื่อวานมองท่านผิดไปข้านี่ช่างตาไร้แววเสียจริงๆโปรดรอสักประเดี๋ยวนะท่านเดี๋ยวข้าจะไปบอกคุณหนูให้ว่าแล้วโฆษกก็เดินเข้าไปเรียกหญิงสาวให้ในทันทีคุณหนูครับมีคุณชายท่านหนึ่งมาขอพบอยู่ข้างนอกครับพวกคุณชายอีกแล้วอย่างนั้นหรือคราวนี้เป็นคุณชายอะไรอีกล่ะคุณชายจากโรงเส้นหมี่ครับดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวน่าจะมีฐานะดีอยู่มิใช่น้อยเลยนะครับเชอะข้าไม่สนใจหรอกพวกคนรวยๆก็ชอบแต่อวดร่ำอวดรวยเจ้าช่วยไปบอกให้ทีว่าวันนี้ข้าไม่สบายจำเป็นต้องพักผ่อนให้เขากลับไปก่อนก็แล้วกันนะโฆษกจึงได้นำความกลับมาบอกชายหนุ่มตามที่หญิงสาวบอกไว้คือว่านางให้มาบอกว่าวันนี้มิค่อยสบายครับเช่นนั้นก็มิเป็นไรถ้าอย่างนั้นข้าขอยืมผู้กันกับกระดาษมาเขียนจดหมายฝากท่านส่งให้กับนางแทนจะได้ไหมอ๋อได้ครับชายหนุ่มรับผู้กันกับกระดาษมาแล้วก็ลงมือเขียนจดหมายแต่จะเขียนว่าอะไรดีนะเจ้าพอจะรู้ไหมว่าคุณหนูของเจ้าชอบอะไรข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ช่วงนี้ก็เห็นบ่นว่ากินอะไรไม่ค่อยอร่อยอาหารไม่ค่อยถูกปากอย่างนั้นหรือชายหนุ่มจึงลงมือเขียนจดหมายต่อจนเสร็จแล้วก็ยื่นให้กับโฆษกพร้อมกับเอ่ยว่ารบกวนท่านส่งจดหมายนี่พร้อมกับขนมไหว้พระจันทร์ที่ข้าตั้งใจจะเอามาฝากให้กับนางทีนะได้ครับแล้วโฆษกก็ได้นำจดหมายไปส่งมอบให้กับหญิงสาวตามที่ได้รับปากไว้คุณหนูครับคุณชายเมื่อตะกี้ฝากจดหมายมาให้ครับอย่างนั้นหรือเช่นนั้นเจ้าก็เอาทิ้งลงตะกร้าเหมือนเดิมก็แล้วกันน้องสาวของหญิงสาวที่นั่งอยู่ที่นั่นด้วยเมื่อเห็นดังนั้นก็ได้เอ่ยแซวขึ้นมาว่าแม้พี่สาวท่านจะดองจดหมายไปถึงไหนจดหมายเก่าๆก็กองจนล้นตะกร้าแล้วข้าก็ไม่เห็นว่าพี่จะหยิบมาอ่านเลยสักทีก็ข้าไม่รู้ว่าจะอ่านไปทำไมนะสิข้ายังไม่ได้สนใจอยากมีคู่ครองสักหน่อยคุณหนูข้าลืมบอกไปอีกเรื่องคุณชายเข้าฝากขนมไหว้พระจันทร์นี่มาให้ด้วยว้าวคราวนี้โชคดีจังแฮะมีของกินมาด้วยแหมเจ้าเห็นของกินแล้วก็ตาโตเลยนะหากเจ้าอยากกินก็เอาไปกินสิน้องสาวของหญิงสาวรับขนมไหว้พระจันทร์ไปกินอย่างอร่อยพลางก็เอ่ยว่าพี่สาวไหนๆเขาก็อุตส่าห์มีน้ำใจเอาขนมอร่อยๆมาฝากแล้วท่านจะไม่ช่วยอ่านจดหมายให้กับเขาสักหน่อยหรือข้าก็อยากรู้จังว่าเขาจะเขียนว่าอะไรบ้างเจ้านี่อ่านก็อ่านหญิงสาวจึงหยิบจดหมายที่ชายหนุ่มได้ฝากไว้ขึ้นมาอ่านแม่นางตั้งแต่ข้าได้ฟังเพลงขนมไหว้พระจันทร์เสียงไทยที่แม่นางร้องก็ทำให้เวลาข้าได้กินขนมไหว้พระจันทร์ทีไรต้องนึกถึงแม่นางทุกทีน้ำเสียงของแม่นางช่างอ่อนหวานดังรสชาติของขนมไหว้พระจันทร์ชิ้นนี้มิมีผิดข้าจึงอยากให้แม่นางได้ลองชิมมั่งจะได้รับรู้ว่าข้ามีความรู้สึกอย่างไรเมื่อหญิงสาวอ่านถึงบรรทัดนี้ก็ได้หันไปพูดกับน้องสาวของเธอว่าไหน
ขนมไหว้พระจันทร์เมื่อตะกี้นี้ยังเหลืออีกหรือเปล่าข้าขอลองชิมบ้างสิแฮ่หมดแล้วจ้าขนมไหว้พระจันทร์น่ะหวานอร่อยแต่คำพูดของเขาน่ะเลี่ยนแหมเจ้านี่ชอบพูดอะไรเพ้อเจ้อว่าแล้วหญิงสาวก็ได้อ่านจดหมายต่อข้ารู้มาว่าช่วงนี้แม่นางรู้สึกกินอะไรก็ไม่ค่อยถูกปากพอดีข้ารู้จักร้านอาหารรสเลิศประจำเมืองนี้อยู่ร้านหนึ่งอยากขออาสาพาแม่นางไปลองชิมข้ามั่นใจว่าแม่นางจะต้องชอบอย่างแน่นอนหากแม่นางมิรังเกียจโปรดออกมาพบข้าที่หน้าโรงงิ้วพรุ่งนี้ตอนเที่ยงตรงว้าวตกลงท่านจะไปหรือไม่ล่ะพี่สาวข้าไม่รู้ข้าไม่ได้เห็นแก่กินเหมือนกับเจ้าสักหน่อยว้าไปเถิดนะพี่สาวพาข้าไปด้วยข้าอยากกินของอร่อยบ้างข้ารู้สึกเบื่อกับข้าวแถวนี้แล้วเหมือนกันและแล้ววันต่อมาหญิงสาวก็จึงออกมาพบกับชายหนุ่มตามที่ได้นัดไว้ขอบคุณแม่นางที่ให้เกียรติออกมาพบข้าจะขอพาน้องสาวไปด้วยจะได้หรือไม่ได้สิดีเลยจะได้คุยกันสนุกและแล้วพวกเขาทั้งสามก็พากันไปกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองนั้นเป็นอย่างไรบ้างแม่นางกับข้าวพอทานได้ไหมอร่อยมากแต่ร้านนี้ใช้แต่วัตถุดิบดีๆราคาคงแพงน่าดูเลยนะแม่นางไม่ต้องกังวลแค่นี้ขนหน้าแข้งของข้ามิร่วงหรอกเมื่อพวกเขากินข้าวกันเสร็จแล้วก็พากันไปเดินเที่ยวต่อในเมืองพี่สาวดูกำไลนี่สิสวยจังเลยสวยจริงๆด้วยแม่ค้าเดี๋ยวช่วยใส่ห่อให้กับคุณหนูทั้งสองด้วยนะไม่ต้องหรอกท่านอย่าสิ้นเปลืองกับพวกข้ามากนักเลยราคามันแพงน่าดูเลยนะขอให้แม่นางชอบแค่นี้ขนหน้าแข้งของข้ามิร่วงหรอกจากวันนั้นชายหนุ่มก็มักหาโอกาสนัดพบเจอหญิงสาวอีกเรื่อยมาแต่เขาใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายจนเงินทองของเขาเริ่มร่อยหรอลงเมื่อไม่มีเงินก็หันไปกู้ยืมเงินจากพวกเงินกู้นอกระบบและพอหาเงินมาจ่ายไม่ทันก็ถูกพวกนักเลงตามทวงหนี้มาขู่ทำร้ายเป็นอย่างไรบ้างนี่ที่เจ้าค้างไว้ถึงกำหนดจ่ายแล้วนะวันนี้ข้ายังไม่มีเลยขอผัดผ่อนไปอีกสักหน่อยเถิดไม่ได้ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ต้องพังร้านตามกฎครั้งนี้แค่สั่งสอนเบาๆข้าให้เวลาเจ้าอีก3 วันแล้วจะกลับมาทวงใหม่ครั้งต่อไปจะไม่ใช่แค่พังร้านนะฮ่าพวกเรากลับเดี๋ยวนี้เจ้าถึงขั้นต้องกู้หนี้นอกระบบมาใช้เชียวหรือพอดีช่วงนี้ข้าจำเป็นต้องใช้เงินเยอะนะแถมของก็ยังขายไม่ค่อยดีอีกเป็นหนี้นอกระบบพวกนี้ดอกเบี้ยมันมหาโหดข้าว่าหากเจ้ามีทรัพย์สมบัติเก่าๆพอขายได้ก็ขายเอามาใช้หนี้ก่อนดีกว่านะขืนปล่อยไว้นานดอกมันจะบานไม่รู้โรยได้นะจะให้ข้าขายสมบัติเก่ากินอย่างนั้นหรือรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเงินทองเดี๋ยวถึงเวลาก็หาได้เองนั่นแหละวันต่อมาโคศกช่วยบอกคุณหนูใหญ่ของเจ้าให้ทีว่าข้ามาพบโอ้วันนี้คุณหนูออกไปทานข้าวกับคุณชายโรงเส้นหมี่ครับอะไรกันเดี๋ยวนี้ข้ามีคู่แข่งแล้วอย่างนั้นหรือคุณชายโรงเส้นหมี่ที่ว่าเป็นอย่างไรบ้างร่ำรวยกว่าข้าหรือเปล่าก็คงจะร่ำรวยพอดูอยู่นะนายท่านมาหาแต่ละทีก็มีของมาฝากทั้งพวกข้าและพวกคุณหนูอยู่เสมอเลยน้อยก็แค่พวกสายเปโรงเส้นหมี่จะสู้โรงทอผ้าของข้าได้อย่างไรเย็นวันหนึ่งชายหนุ่มก็ได้ไปขอพบเจอหญิงสาวที่หลังโรงงิ้วเหมือนเช่นเคยโคศกคุณหนูของเจ้าว่างหรือยังคืนนี้เกือบลืมไปนี่ของฝากเล็กๆน้อยๆแต่วันนี้คุณชายโรงทอผ้าก็ได้มาขอพบเจอกับหญิงสาวด้วยเช่นกันโคศกข้าก็มีของมาฝากด้วยเหมือนกันให้ข้าพบคุณหนูของเจ้าก่อนนะคุณชายทั้งสองเช่นนั้นพวกท่านก็เข้าไปพร้อมกันเสียเลยก็แล้วกันเคลียร์กันเองก็แล้วกันนะนายท่านเช่เมื่อทั้งสองได้พบกับหญิงสาวและได้พูดคุยกันสักพักคุณชายโรงทอผ้าก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าแม่นางหากข้าจะขอเจ้าแต่งงานไปอยู่กินด้วยกันเจ้าจะว่าอย่างไรข้ารับรองว่าแต่งกับข้าเจ้าจะสุขสบายที่สุดในเมืองนี้ฝ่ายชายหนุ่มเมื่อได้ยินคุณชายโรงทอผ้าผลิตศึกเช่นนั้นก็ได้เอ่ยทับขึ้นมาว่าเจ้าแต่งกับข้าดีกว่าข้ารับรองว่าจะให้เจ้าได้สุขสบายยิ่งกว่าอย่างแน่นอนน้อยโรงเส้นหมี่ของเจ้าจะร่ำรวยกว่าโรงทอผ้าของข้าไปได้อย่างไรผ้าจากโรงงานของข้านอกจากจะขายในเมืองเราแล้วยังส่งออกไปขายยังต่างเมืองอีกหลายๆเมืองด้วยนะมิเห็นจะยิ่งใหญ่ตรงไหนเส้นหมี่ของข้าก็ส่งขายต่างเมืองหลายเมืองด้วยเช่นเดียวกันเส้นหมี่ส่งไปขายต่างเมืองได้ด้วยหรือมันจะไม่เน่าเสียหรอกหรือก็แค่ขนส่งไปให้ถึงเร็วๆก็ได้แล้วง่ายขนาดนั้นเลยหรือเช่นนั้นเจ้าส่งไปขายเมืองอะไรบ้างล่ะก็อย่าบอกนะว่าแม้แต่ชื่อเมืองเจ้าก็ไม่รู้จักก็ข้ามิได้จำ เ
เป็นเจ้าของโรงเส้นหมี่แต่มิรู้เรื่องกิจการของตนเองเลยมันชักยังไงอยู่นะจริงด้วยสิตั้งแต่รู้จักกันมาข้าเองก็ยังไม่เคยได้ยินท่านพูดถึงเรื่องกิจการของท่านเลยสักครั้งข้าเองก็อยากรู้จักวิถีชีวิตของท่านบ้างใช่มิเหมือนข้ามีอะไรก็เล่าหมดมิเคยปิดบังกิจการของข้ามิมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่หรอกจะว่าไปแล้วดูไปข้าว่าเจ้าก็คุ้นหน้าอยู่นะข้าว่าเจ้าเหมือนกับคนขายของในตลาดที่ถูกพวกแก๊งทวงหนี้พังร้านเมื่อวันก่อนนี้ไม่มีผิดข้าว่าใช่นะชายหนุ่มเมื่อได้ฟังดังนั้นก็อึกอักอย่างมีพิรุธคือว่าไปถามพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเดี๋ยวก็รู้เป็นเช่นนั้นจริงๆหรือคือว่าแม่นางข้าเองก็ไม่ได้อยากจะปิดบังเจ้าหรอกแต่ข้าคิดว่าข้าคงจะสามารถสร้างฐานะให้ร่ำรวยได้เร็วๆนี้เมื่อถึงวันนั้นข้าจึงจะขอเจ้าแต่งงานฮ่าที่แท้ก็แค่คุณชายกำมะล้อเหตุใดท่านถึงเป็นคนเช่นนี้แม้แต่ตัวท่านเองยังไม่ยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็นแล้วจะให้ผู้อื่นยอมรับในตัวท่านได้อย่างไรข้าขอโทษด้วยแม่นางชายหนุ่มไม่รู้ว่าจะแก้ตัวอย่างไรอีกต่อไปจึงได้วิ่งออกจากโรงงิ้วแห่งนั้นไปด้วยความละอายใจข้าเคยหาว่าคนอื่นไม่ยอมรับในตนเองไม่นึกเลยว่าเอาเข้าจริงข้ากลับกลายเป็นเสียเองชายหนุ่มเดินทางกลับบ้านด้วยจิตใจอันเศร้าหมองแต่ก่อนที่จะถึงบ้านเขาก็ได้เหลือบไปเห็นพวกแก๊งทวงหนี้มาดักรอเขาอยู่ที่หน้าบ้านอยู่ก่อนแล้วพวกแก๊งทวงหนี้ก็มองเห็นชายหนุ่มด้วยเช่นกันนั่นไงเจ้าคนหนีมาโน่นแล้วรีบไปตามจับมันมาเร็วเมื่อชายหนุ่มเห็นดังนั้นเขาก็รีบหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีทันทีด้วยความหวาดกลัวหายไปไหนเร็วจังอย่าให้รู้นะว่าไปหลบอยู่ที่ไหนจับได้งานนี้มีน่วมชายหนุ่มหนีหัวซุกหัวซุนอย่างไม่คิดชีวิตจนพลัดหลงลึกเข้าไปในป่าลึกเคราะห์ดีที่ได้ไปเจอกับศาลเจ้าร้างแห่งหนึ่งด้วยความเหนื่อยล้าเขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปเพื่อหวังใช้อาศัยพักค้างอ้างแรมโชคดีจังที่มีศาลเจ้าร้างอยู่แถวนี้คืนนี้คงต้องใช้ที่นี่เป็นที่ซุกหัวนอนเสียแล้วแหละเมื่อเข้าไปข้างในแล้วชายหนุ่มก็ล้มตัวลงนอนที่ใต้ชายคาศาลเจ้าร้างแห่งนั้นแม้ภายในจิตใจจะแสนว้าวุ่นจนยากจะข่มตาลงแต่สุดท้ายเขาก็พลอยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้พ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริงเช้าวันใหม่เมื่อชายหนุ่มตื่นขึ้นมาเขาก็ได้เหลือบไปเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์หนึ่งซึ่งตั้งอยู่ที่นั่นด้วยหมดสิ้นหนทางและไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครชายหนุ่มจึงคุกเข่าขึ้นมาแล้วจ้องมองไปที่ใบหน้าของพระพุทธรูปองค์นั้นพร้อมกับเอ่ยภาวนาว่าข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เมตตาโปรดช่วยเหลือข้าน้อยด้วยเถิดโปรดช่วยดลบันดาลให้ความทุกข์เข็ญที่ข้าน้อยต้องเผชิญให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เมตตาโปรดช่วยปัดเป่าความทุกข์เข็ญของข้าน้อยให้ผ่านพ้นไปด้วยเถิดข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เมตตาแน่นอนว่าไม่มีเสียงตอบรับอันใดกลับมาแต่ชายหนุ่มก็ยังคงภาวนาอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับว่าจะทำให้เสียงของเขาส่งไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จริงๆและแล้วก็ได้มีเสียงหนึ่งเอ่ยตอบกลับมาว่ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ถึงความทุกข์เข็ญของข้าน้อยแล้วอย่างนั้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดนี่ข้าเองเสียงนั้นมาจากเฉินกุ้ยเซียงนั่นเองท่านเซียนท่านลงมาจากสวรรค์เพื่อมาช่วยเหลือข้าน้อยอย่างนั้นหรือเปล่าหรอกข้าไม่ใช่เซียนข้าเป็นเพียงแค่นักพรตเช่นนั้นท่านก็คงจะเป็นผู้วิเศษที่สวรรค์ส่งมาเพื่อช่วยเหลือข้าน้อยอย่างนั้นหรือเปล่าหรอกข้าเข้าป่ามาเพื่อเก็บสมุนไพรพอดีเห็นสถานที่แห่งนี้เลยเข้ามาเพื่อพักเหนื่อยแต่พอข้าภาวนาปุ๊บท่านก็ปรากฏตัวขึ้นมาปั๊บท่านต้องเป็นผู้วิเศษที่สวรรค์กำหนดมาอย่างแน่นอนหากท่านคิดเช่นนั้นก็ตามใจเถิดว่าแล้วเฉินกุ้ยเซียงก็ได้เดินไปยังพื้นที่ว่างแล้วก็ได้ลงมือก่อไฟขึ้นมาเพื่อต้มน้ำท่านผู้วิเศษท่านกำลังทำสิ่งใดอยู่อย่างนั้นหรือข้าว่าจะลองต้มน้ำสมุนไพรเพื่อทดสอบฤทธิ์ของมันสักหน่อยเมื่อเฉินกุ้ยเซียงปรุงสมุนไพรเสร็จก็ได้ยกขึ้นดื่มยอดเยี่ยมเปี่ยมฤทธิ์พ่อหนุ่มท่านอยากลองดื่มสักหน่อยไหมเฉินกุ้ยเซียงได้ยื่นถ้วยน้ำให้กับชายหนุ่ม
อบคุณท่านผู้วิเศษนี่คือน้ำอมฤตอย่างนั้นหรือเปล่าหรอกนี่แค่น้ำสมุนไพรแก้ร้อนในกระหายน้ำแค่นั้นเองเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเฉินกุ้ยเซียงจึงเก็บข้าวของเพื่อออกเดินทางต่อไปข้าเสร็จธุระแล้วต้องขอตัวเดี๋ยวก่อนท่านผู้วิเศษแต่ท่านยังมิได้ช่วยเหลืออันใดข้าน้อยเลยข้าน้อยมีเรื่องทุกข์ใจอย่างเหลือหลายโปรดช่วยเหลือข้าน้อยก่อนเถิดเฉินกุ้ยเซียงไม่ได้หันหน้ากลับมาแต่ก็ได้ตอบกลับมาว่าพ่อหนุ่มข้าคงช่วยเหลืออันใดท่านมิได้หรอกว่าแล้วเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไปแต่ชายหนุ่มก็ยังไม่ลดละความพยายามเขาได้เดินตามเฉินกุ้ยเซียงออกไปและพยายามอ้อนวอนขอให้เฉินกุ้ยเซียงช่วยเหลืออยู่อย่างนั้นท่านผู้วิเศษโปรดช่วยเหลือข้าน้อยด้วยเถิดข้าน้อยหมดสิ้นหนทางแล้วจริงๆเมื่อเฉินกุ้ยเซียงเห็นเป็นเช่นนั้นจึงได้หยุดเดินแล้วได้ขึ้นมาว่าพ่อหนุ่มข้ามิรู้หรอกว่าท่านมีเรื่องทุกข์ใจอันใดแต่หากท่านจะแก้ไขปัญหาในชีวิตสิ่งแรกที่ท่านต้องทำคือต้องมองโลกบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงมองให้เห็นความเป็นจริงของโลกแล้วยอมรับในสิ่งที่โลกเป็นยอมรับในความเป็นจริงแม้จะมิได้เป็นอย่างที่ท่านคาดหวังเพราะมิเช่นนั้นแล้วท่านจะตกอยู่ในโลกแห่งมโนคติและแก้ปัญหาบนพื้นฐานแห่งมโนคติซึ่งมิอาจทำให้ปัญหาที่แท้จริงคลี่คลายลงได้จะเอาชนะโลกต้องเอาชนะในแบบที่โลกเป็นเมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นเขาก็ก้มหน้าลงแล้วเริ่มคิดตามมองโลกบนพื้นฐานแห่งความจริงยอมรับความจริงยอมรับสิ่งที่โลกเป็นและอะไรคือความจริงที่โลกเป็นอย่างนั้นหรือชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาเพื่อจะถามแต่ปรากฏว่านักพรตผู้นั้นได้หายไปเสียแล้วท่านผู้วิเศษท่านผู้วิเศษเมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงเริ่มคิดทบทวนถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเศรษฐกิจแย่จริงๆเมื่อไหร่เศรษฐกิจจะดีเสียทีหนอเศรษฐกิจมิเคยดีพอสำหรับข้าเลยสักทีแท้จริงมันก็ดีบ้างแย่บ้างเป็นอยู่เช่นนี้ข้าเอาแต่หวังให้เศรษฐกิจเป็นอย่างที่ข้าอยากให้เป็นย่อมเป็นไปมิได้โลกเรานี้ไม่มีความยุติธรรมเอาเสียเลยบางคนเกิดมาแสนร่ำรวยแต่ข้ากลับเกิดมายากจนฝนตกมิทั่วฟ้าแต่ข้ากลับตีโพยตีพายว่าเป็นเช่นนั้นคนรวยจึงจะมีสิทธิ์ได้ทำอะไรอย่างใจหวังเช่นนั้นข้าจะขอเป็นคนรวยดูบ้างจะได้ทำอะไรได้อย่างใจเมื่อมองแต่โลกในมโนคติจึงแก้ปัญหาบนพื้นฐานแห่งมโนคติอย่างนี้นี่เองบัดนี้ข้าเข้าใจทุกอย่างท่องแท้แล้วดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาโลกก็เป็นอยู่เช่นนี้เสมอมาแต่ข้ากลับไม่ยอมรับเอาแต่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่โลกจะเปลี่ยนไปจึงมิอาจแก้ปัญหาในทิศทางที่ถูกต้องได้ดุจดั่งหันหัวเรือผิดทิศแม้มีความพยายามสักเพียงใดก็มิมีวันได้ถึงจุดหมายเมื่อชายหนุ่มเข้าใจทุกอย่างท่องแท้เขาจึงได้กลับไปที่เขาจากมาเพื่อจัดการสะสางปัญหาต่างๆของเขาด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นเขาได้ตัดสินใจขายบ้านซึ่งเป็นมรดกตกทอดเพื่อใช้หนี้และเหลือเงินไว้เล็กน้อยเพื่อทำทุนที่ช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีเพราะโรงงานปิดตัวเยอะคนก็เลยหันมาค้าขายแทนทำให้คนขายเยอะกว่าคนซื้อขายของเหมือนกันจึงแย่งลูกค้ากันเช่นนั้นเราหาสินค้าที่คนอื่นยังไม่เคยขายกันมาขายดีกว่าเพราะอย่างไรคนก็ต้องซื้อจากเราแต่จะขายอะไรดีนะข้าคิดออกแล้วชายหนุ่มคิดขึ้นได้ว่าเขาเคยได้กินของกินที่ชื่อว่าเกาลัดซึ่งมีรสชาติอร่อยมากแต่ในเมืองของเขายังไม่มีใครนำเข้ามาขายเลยเขาจึงได้ออกเดินทางไปซื้อจากต่างเมืองแล้วนำมาขายในเมืองของเขาเร่เข้ามาเกาลัดคั่วหอมๆมาแล้วจ้าแปลกใหม่มิเคยลองแต่รับรองว่าลองแล้วจะติดใจแล้วก็เป็นอย่างที่คาดไว้ผู้คนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะเป็นของแปลกใหม่อย่างไรก็ต้องมาลองและเมื่อไม่มีคู่แข่งชายหนุ่มจึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเกิดมาก็เพิ่งได้เคยกินนี่แหละอร่อยจริงๆด้วยนะและเมื่อขายดีสิ่งที่ต้องตามมาก็คือนี่ท่านพอจะบอกได้ไหมว่าท่านไปเอาเกาลัดนี่มาจากไหนเป็นความลับทางการค้าข้าบอกพวกท่านไม่ได้หรอกเชอะหวงวิชาข้าไปส่องหาเอาเองก็ได้ชายหนุ่มรู้ดีว่าอย่างไรอีกไม่นานก็จะต้องมีคู่แข่งตามมาอย่างแน่นอนยุทธจักรเป็นเช่นนี้การทำธุรกิจเมื่อขายดีก็ย่อมต้องมีคู่แข่งแต่เมื่อสินค้าเหมือนกันเราจะทำอย่างไรให้คนอยากซื้อแต่ของเรามิไปซื้อของคู่แข่งได้นะข้าคิดออกแล้ว
ชายหนุ่มจึงกลับไปค้นเอาชุดคุณชายตัวเก่าของเขากลับมาสวมใส่แล้วทำตราประทับเป็นสัญลักษณ์บนถุงห่อเกาลัดพร้อมกับตั้งชื่อสินค้าของเขาใหม่ว่าเกาลัดคุณชายหอมอร่อยมาแล้วครับแล้วเกาลัดคุณชายมันแตกต่างจากเกาลัดทั่วไปอย่างไรอย่างนั้นหรือเกาลัดคุณชายคือเกาลัดคัดพิเศษอย่างพิถีพิถันอร่อยระดับคุณชายยังติดใจอย่างไรล่ะโอ้ฟังดูท่าทางน่าอร่อยจังเช่นนั้นเอาให้ข้าห่อหนึ่งได้ครับไม่ว่าจะไปที่ไหนชายหนุ่มก็จะต้องแต่งชุดเป็นคุณชายอยู่เสมอเพื่อสร้างภาพจดจำในสายตาผู้คนตั้งแต่นั้นมาผู้คนต่างเรียกขานชายหนุ่มอย่างติดปากว่าคุณชายคุณชายเกาลัดมาโน่นแล้วคุณชายเกาลัดมาทางนี้ด้วยจ้าเมื่อยอดขายทะลุเป้าชายหนุ่มจึงวางแผนที่จะขยายสาขาและให้พนักงานขายของเขาทุกคนแต่งชุดเป็นคุณชายด้วยเช่นเดียวกันคุณชายเกาลัดมาโน่นแล้วเห็นแล้วนึกอยากกินเกาลัดขึ้นมาเลยแฮะจริงๆด้วยแม้ตอนหลังจะมีคู่แข่งนำเกาลัดมาขายในเมืองนี้ด้วยเช่นกันแต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่ากับเกาลัดคุณชายของชายหนุ่มเพราะผู้คนได้คุ้นเคยไปเสียแล้วว่าถ้าเป็นเกาลัดก็ต้องเกาลัดคุณชายเกาลัดของเจ้ายี่ห้ออะไรอย่างนั้นหรือเกาลัดคุณลุงนะครับเช่นนั้นข้าไม่เอาหรอกข้าชอบกินเกาลัดคุณชายอร่อยระดับคุณชายยังติดใจธุรกิจของชายหนุ่มเป็นไปได้ด้วยดีจนวันหนึ่งก็มีเสียงจุดประทัดดังมาแต่ไกลนั่นเขาจุดประทัดกันทำไมอย่างนั้นหรือเสียงประทัดกระบวนส่งตัวเจ้าสาวน่ะลูกสาวโรงนิ้วเขาแต่งงานกับคุณชายโรงทอผ้าน่ะข้าเสียใจด้วยนะเพื่อนอย่างไรก็ต้องถึงวันนี้ข้าทำใจไว้นานแล้วแหละนี่คือความเป็นจริงที่เราต้องยอมรับและแล้วหลายวันต่อมาเกาลัดคุณชายหอมอร่อยมากครับพวกเจ้าเดินเที่ยวกันไปก่อนนะข้าขอตัวไปซื้อเกาลัดมากินสักหน่อยคนขายข้าขอเกาลัดห่อหนึ่งจ้าได้ครับคนขายพวกเจ้าคิดอย่างไรเนี่ยถึงได้แต่งชุดเป็นคุณชายมาขายเกาลัดเช่นนี้เป็นความคิดของเฒ่าแก่ของพวกข้านะครับเขาบอกว่าทำให้คนเห็นแล้วอยากกินนั่นไงเฒ่าแก่ของข้ามาโน่นแล้วไปถามท่านเองเลยสิแม่นางเมื่อหญิงสาวมองไปชายหนุ่มก็มองเห็นหญิงสาวพอดีเช่นกันชายหนุ่มเมื่อเห็นหญิงสาวเขาก็หลบตาและเดินเลี่ยงหนีไปอีกทางทันทีหญิงสาวเมื่อเห็นดังนั้นเธอจึงรีบเดินตามไปแล้วเดินอ้อมไปดักหน้าชายหนุ่มไว้นี่ท่านเหตุใดท่านจึงต้องหลบหน้าข้าด้วยข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยข้าละอายใจจนมิอาจจะสู้หน้าเจ้าได้อีกเหตุใดท่านจึงต้องคิดมากเช่นนั้นข้าไม่เห็นจะถือโทษโกรธเคืองท่านขนาดนั้นสักหน่อยจริงหรือเช่นนั้นข้าก็จะได้โล่งใจเสียทีแต่บัดนี้เจ้าคงสุขสบายเป็นคุณนายโรงทอผ้าแล้วสินะจะบ้าหรือคนที่แต่งกับคุณชายโรงทอผ้าคือน้องสาวของข้าไม่ใช่ตัวข้าสักหน่อยจริงๆอย่างนั้นหรือแต่ข้าเห็นคุณชายโรงทอผ้าเขาช่างเอาอกเอาใจเจ้าอย่างมากเลยเหตุใดเจ้าจึงมิแต่งงานกับเขาได้ล่ะเมื่อหญิงสาวได้ฟังคำถามนั้นเธอก็ได้ยิ้มและตอบกลับมาว่าข้าจะแต่งกับคนที่ข้าไม่ได้รักได้อย่างไรอีกอย่างข้าก็เคยบอกกับท่านแล้วอย่างไรว่าถ้าใครให้ข้าได้กินเกาลัดทุกวันข้าถึงจะยอมแต่งด้วยท่านจำไม่ได้หรือชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นเขาก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากแม่นางหรือว่าเจ้าคือเขาได้นึกทบทวนคำพูดของหญิงสาวและนึกถึงเรื่องราวในอดีตหากใครจะขอข้าแต่งงานต้องให้ข้าได้กินเกาลัดทุกวันข้าถึงจะยอมแต่งด้วยเจ้านี่ตะกะไปจนถึงอนาคตเลยนะเมื่อชายหนุ่มเริ่มประติดประต่อเรื่องราวจนชัดเจนขึ้นหญิงสาวก็ได้สมทบมาอีกว่าท่านนี่ช่างขี้ลืมจริงๆเลยข้าน่ะจำท่านได้ตั้งแต่ได้อ่านจดหมายจากลายมือที่ท่านเขียนส่งมาพร้อมกับขนมไหว้พระจันทร์ในครั้งกระนู้นแล้วรู้ไหมชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็เริ่มมีรอยยิ้มขึ้นมาบนใบหน้าเขาได้กับหญิงสาวด้วยจิตใจที่เบิกบานว่าเช่นนั้นคุณหนูจะรับเป็นสูตรหวานหรือสูตรเค็มดีล่ะครับปัญญายุทธจากเรื่องนี้การเอาชนะปัญหาและอุปสรรคสิ่งแรกที่ต้องกระทำคือมองให้เห็นความเป็นจริงของปัญหาและอุปสรรคนั้นให้ได้เสียก่อนและต้องยอมรับเงื่อนไขของความเป็นจริงนั้นแล้วจึงคิดหาทางเอาชนะปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นตามเงื่อนไขที่มันเป็นการยอมรับไม่ใช่ยอมจำนนแต่เป็นวิธีการต่อสู้บนวิถีแห่งความเป็นจริงอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธให้หลงรักคุณ
นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง